วัสดีค่ะนิวค่ะสวัสดีค่ะตุ๊กตาค่ะเย็นวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ของเรานะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาที่ฟาร์มทัวร์แห่งใหม่นะทุ่งทะเลแก้วนะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศแดดร่มลมตกเป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะมาดูนะคะมีต้นตาลนะคะลูกตาลเรามาทำขนมตาลได้ส่วนต้นกล้วยเราขายทั้งลูกกล้วยแล้วก็หน่อกล้วยนะคะซึ่งเป็นผลผลิตจากไร่นี้เรามีสมาชิกใหม่นะก็จะเป็นต้นไผ่ค่ะอันนั้นต้นอะไรนะอันนี้คือไม้พี่เลี้ยงคือต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีซึ่งในใบจามจุรีจะมีต้นฉำฉาใบฉำฉาจะมีธาตุไนโตรเจนสูงมากซึ่งจะให้ปุ๋ยกับต้นไม้ข้างๆนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อพฤษภาเมษาที่ผ่านมาแล้งมากเลยใช่เพราะว่าเป็นส่วนนี้คือส่วนที่พัฒนาแล้วนะคะแต่ส่วนข้างหน้านั้นในร่องยังไม่ได้ตัดหญ้าแต่ว่าน้ำมีบริเวณโดยรอบเรามาดูไผ่นะคะไผ่กอนี้อายุได้ประมาณเกือบ20 ปีแล้วค่ะไม้นี่เราไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยเยอะมากๆนะคะอนาคตต่อไปนะคะเราจะปลูกไผ่ให้เยอะเลยเพื่อที่เราจะทำฟาร์มสเตย์ไม้ไผ่เป็นบ้านที่ทำจากไม้ไผ่นะคะเราจะทำบ้านบนต้นไม้ไม่ใช่เอาบ้านบนไหนดีเอาบ้านบนต้นตาลบ้านบนต้นตาลเนี่ยเรามีจุดแลนด์มาร์กนะคะแล้วมีกิจกรรมพิเศษนะพาเพื่อนๆมาชิมลำไยแต่ว่าลำไยของเรายังเป็นยังเกยลำไยเบบี้ลำไยเบบี้ลองกันซึ่งก้าจิ๋วของเราวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชิมลำไยระวังจะตกน้ำด้วยนะคะคุณไก่จิ๋วคุณนิวคุณนิวว้าวเอาเดี๋ยวต่อตัวไปจับมืออาแล้วก็นิ้วกันได้แล้วอีกคนหนึ่งโอ้โหลูกขนาดนี้สามารถกินได้นะคะ